ไปเล่นน้ำด้วยแขกรับเชิญแต่พิเศษไม่มาว่าเคยมาแต่ไม่ลงเลย มาในแต่ละคลิปแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่คุณย่ายอมเล่นน้ำใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อ๋อแส ที่ ดง ไหนนะคะที่คุณย่ากินทุเรียนนะคะทุเรียนอยู่ด้วยคลิป ไปพาคุณย่าว่ายน้ำเลย วันนี้อากาศค่อนข้างขมุกขมัวนิดนึงนะคะท้องฟ้าครึ้มสลับกับฟ้าเปิดคลื่นลมสูงมากเลยคลื่นทะเลสูงมากออกเรือไปเที่ยวเกาะไม่ได้วันนี้วันอาทิตย์ลูกค้าที่โรงแรมค่อนข้างน้อยแล้วนี่เด็กจะลองเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะคะดูมาพิสูจน์กันว่าเด็กจะเอาชนะความกลัวได้ไหมสู้ๆรอบแรกอาจจะขอนั่งตักก่อนกรี๊ดดังๆลูกเอาคุณพ่อขาชี้ ลูกชายเป็นตะโมงงน้ำ อ่ะ ตลกมากเลยค่ะ เรามาไหว้ไปหน่อยสิพี่โนมาสู้ๆพร้อมหรือยังโอ้ช้างว่ายน้ำกันว่ายช้างอ่ะ พอจะเล่นอะไรก็ต่อ โหฮัลโหล
นี่เล่นกันทั้งครอบครัวเลย เป็นไงคะ เดินไปอีกเดินไปอีก หนาวไหม หนาวไม่หนาวน้ำฝุ่นเลยน้ำฝุ่นมากแล้วก็คุณย่าว่ายน้ำเล่นน้ำด้วยแม่ขอคุณย่าให้น้ำนี่อย่าพรุ่งนี้เรากลับแล้วบ๊ายบาย วันนี้มีแต่พวกเรานะคะ เอ้ยเอ้ยอ้า ทำไม่ไหวแล้ว ทำไม ตูดมาก ตูดหนักทำไมหนักตูดนะคะ นี่เปลี่ยนไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะ นี่มาทางนี้ดิ ทางเนี้ยน้ำใสไหม น้ำใสมากค่ะ โอ้โห มาได้หนูแล้วค่ะอ้าว เออ นี่น้ำใสมากเลยดู ไม่เหมือนเมื่อวาน ฝนตกน้ำไม่ใสเลย มาทางนี้หน่อยสิลูก ทะเลของฉันเลย ไปโลมาพาเที่ยว โลมาพาเที่ยว เย่กระโดดหน่อย กระโดดหน่อย มาเที่ยวเย่ เออ เย่นอนทะเล หืม เข้างงกับทะเลไหมคะ งงเหมือนกันค่ะเมื่อวานขึ้นแรงแล้วก็สีไม่สวย วันนี้น้ำใสมากสีสวยด้วย นี่ค่ะที่เป็นคำว่าน้ำทะเลวันนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย เออเขากล่าวว่าจะมืดๆดูคุณแม่กบสิคะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำได้ไหมเพราะว่าคิดว่ามันจะใสกลัวมันจะเป็นสีน้ำตาลไง เออ นี่ก็ล่มกันฝนแล้ว ว้าว เอ้ย ทำไม่ไหวแล้วเชื่อทะเล เออ เคยมากับทะเลอยู่ อันนี้โรงแรมของเราอยู่ตรงนี้ วันนี้เราประกาศกันแล้ว อ่ามาริออทระยองอยู่ตรงนี้นี่เฮ้ย มาริออทหรือเมอร์เคียว มาริออทมาริออทระยอง นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นเสม็ดเนาะอันนี้เกาะกุลีเกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะทะลุเนาะแม่เนาะเพราะมันเห็นมีรูๆอยู่ตรงนั้นหน่อยนึงอ่ะมาแล้วขึ้นปู ไงไหวแล้วว้า แล้วแบบนี้จะไปสวนน้ำอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไปค่ะ เราจะเล่นทะเลไม่ใช่เหรอระวังขึ้นใหญ่มาแล้วโอ้ โอ้พี่โนไว้หยุดก่อนหนูไม่ไหวแล้วอันนี้ก็ของตัววิญญาณของแสงวิญญาณของตัววิญญาณ มาอีกแล้วระวัง ว้าเอ็มเก็บทรายค่ะจะต้องดูแลทรายนี้ทรายนี้มันจะมีอายุ20 ตัว นี่นะคะ ถ้ามันแห้งแล้วจะต้องให้เขาขึ้นน้ำมันก็เขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วเขากินถ้าเขากินน้ำเยอะแล้ว ตูมเลยจะกลับมาแล้วนะครับบ๊ายบายวันนี้น้ำทะเลใสมากเลยใสทะเลเลยใสทะเลทะเลเลยแต่คุณย่าง บ่อยมากเลย ชายหาดใช่ไหม ชายหาด นี่นอนลงแบบนี้เลยว้ายคือประตู บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนน้ำถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวฝนตกร้องฝนไม่ตกแดด ตรงนี้เป็นวิวชั้น2วันที่จะกลับนะ ตรงนี้เป็นฟอนต์นะนี่ตรงนี้เป็นโอเพนเรามาถ่ายวันจะกลับพอดี จะกลับแล้ว นะคะ จะกลับแล้วนะ สวยมากเลยค่ะ เออโอ้มีที่นั่งด้วย นี่ค่ะที่ร้าน ตรงนี้จะทำเป็นอะไรอะครับ อันนี้เป็นของเราป่ะเอ้ยของที่นี่จะทำเป็นอะไรอะครับ เป็นตึกสูงเหมือนกันเหรอ5 ชั้นอ๋อ3 ชั้นตรงนี้จะทำเป็นตึก3 ชั้นเหมือนกัน